ถ่ายวิดีโอให้อ่ะมาเรือนไทยกุ้งเผาวัดเชิงเลนนะคะใกล้ๆกับสวนศิลปาชีพบางทรายแม่น้ำความบริหารที่เราออเดอร์คือกุ้งเผาต้องสั่งจองล่วงหน้านะคะไม่งั้นจะไม่ได้ทานอย่างอร่อยนะคะอันนี้คือแกงเลียงลูกชิ้นปลากายผัดฉ่าน้ำปลากระพงทอดน้ำปลานะคะและกุ้งคนละตัวนะคะ5 คน 5 ตัวก้ามของกุ้งเราก็เอาไปผัดสายบัวนะคะยังแหลมเลย แนะนำอีกที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมแวะกันมานะคะอร่อยค่ะการันตีค่ะมาบ่อยค่ะ